พี่นนท์คะเคยเป็นไหมคะบางวันที่เราไม่ได้ทำงานหนักไม่ได้ออกไปไหนเลยทั้งวันแต่มันกลับรู้สึกเหนื่อยเหมือนเพิ่งไปวิ่งมาราธอนมาเหนื่อยจนไม่อยากขยับตัวไม่อยากคุยกับใครแม้แต่จะคิดว่าจะกินอะไรเย็นนี้ยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาเกินไปเลยค่ะพี่เข้าใจเลยครับฟ้าและพี่เชื่อว่าเพื่อนๆที่ฟังเราอยู่ตอนนี้หลายคนก็น่าจะกำลังเผชิญกับความรู้สึกนี้อยู่ความรู้สึกที่เหมือนพลังงานชีวิตรั่วไหลทั้งที่ดูเหมือนไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยจนบางครั้งเราเผลอตำหนิตัวเองว่าเราขี้เกียจหรือเปล่าหรือเราทำไมอ่อนแอขนาดนี้ใช่ค่ะพี่นนท์ความรู้สึกผิดนี่แหละค่ะที่ทำให้ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่จริงๆแล้วในทางจิตวิทยามองเรื่องนี้ต่างออกไปครับฟ้าความเหนื่อยที่ไม่มีที่มาที่ไปแบบนี้มักไม่ใช่สัญญาณของความขี้เกียจแต่มันคือเสียงเพรียกจากภายในที่กำลังบอกว่าเรามีแผลใจบางอย่างที่ยังไม่ได้ถูกเยียวยาและที่สำคัญพี่อยากให้ทุกคนมองใหม่นะครับว่าความเหนื่อยนี้จริงๆแล้วมันคือจุดแข็งอย่างหนึ่งเพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกละเอียดอ่อนมีโลกภายในที่ลึกซึ้งและหัวใจของคุณกำลังพยายามปกป้องตัวคุณเองอย่างสุดความสามารถอยู่ครับฟังแบบนี้แล้วใจฟูขึ้นมานิดนึงเลยค่ะพี่นนท์แล้วแผลใจที่พี่นนท์ว่ามันส่งผลให้เราเหนื่อยได้ยังไงบ้างคะวันนี้พี่สรุปมาให้5ข้อครับเป็นอินไซต์ที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นข้อแรกเลยคือเรื่องของการระแวดระวังทางอารมณ์ที่สูงเกินไปหรือในทางจิตวิทยาเรียกว่า hypervigilance ครับชื่อฟังดูจริงจังมากเลยค่ะมันคืออะไรคะพี่นนท์ลองนึกภาพตามนะคะฟ้าถ้าในอดีตเราเคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้หรือต้องคอยรองรับอารมณ์ของคนรอบข้างตลอดเวลาร่างกายและจิตใจจะสร้างกลไกป้องกันตัวขึ้นมาคือการสแกนทุกอย่างรอบตัวโดยอัตโนมัติเช่นการคอยสังเกตสีหน้าเพื่อนร่วมงานการฟังน้ำเสียงของคนในครอบครัวว่าวันนี้เขาอารมณ์ดีไหมหรือแม้แต่การอ่านข้อความในแชทและพยายามตีความว่าเขากำลังโกรธเราหรือเปล่าโหอันนี้ฟ้าเป็นบ่อยมากค่ะบางทีแค่เพื่อนตอบสั้นๆลงนิดเดียวเราก็คิดไปไกลแล้วว่าทำอะไรผิดไปหรือเปล่านั่นแหละครับฟ้างานวิจัยทางจิตวิทยาพบว่าการที่สมองต้องทำงานหนักเพื่ออ่านสัญญาณอันตรายทางอารมณ์ตลอดเวลาแบบนี้มันสูบพลังงานมหาศาลพอๆกับการทำงานหนักเลยครับแม้คุณจะนั่งเฉยๆแต่ระบบข้างในคุณกำลังรันโปรแกรมรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดอยู่ตลอดเวลาแต่มุมมองใหม่ที่พี่อยากให้มองคือนี่คือความสามารถในการเข้าถึงความรู้สึกคนอื่นหรือเอมพัตตีที่ยอดเยี่ยมมากนะครับคุณเป็นคนใส่ใจดีเทลและแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างเพียงแต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้จัดสมดุลให้มันกลับมาดูแลตัวเองเท่านั้นเองเป็นมุมมองที่บวกมากเลยค่ะพี่นนท์แล้วข้อต่อไปล่ะคะพี่นนท์ข้อที่2คือภาระของความสมบูรณ์แบบที่มองไม่เห็นครับหลายคนอาจจะคิดว่าความ perfectionism คือการต้องทำทุกอย่างให้ดีเยี่ยมแต่จริงๆแผลใจในเรื่องนี้คือความกลัวที่จะผิดพลาดครับเหมือนเรามีเสียงในหัวคอยตัดสินตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมคะใช่ครับในทางจิตวิทยาอธิบายว่าคนที่มีแผลใจในเรื่องของการถูกตำหนิหรือการไม่ได้รับการยอมรับในอดีตมักจะสร้างวงจรความคิดวนลูปขึ้นมาแม้ในวันที่คุณหยุดพักสมองคุณก็ยังคงทำงานหนักเพื่อทบทวนสิ่งที่ทำไปแล้วหรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเช่นเมื่อกี้พูดแบบนั้นดีไหมนะหรือพรุ่งนี้จะทำยังไงให้งานออกมาไร้ทิฏฐิการพักผ่อนของคุณเลยเป็นการพักแค่ร่างกายแต่ใจไม่ได้พักเลยครับจริงค่ะพี่นนท์นอนอยู่บนเตียงแต่ในหัวนี่วิ่งวุ่นเหมือนอยู่ในสนามรบเลยค่ะสิ่งที่พี่อยากบอกคือความเป็น perfectionism ของคุณจริงๆแล้วมันคือความรักในความประณีตครับคุณเป็นคนที่ให้คุณค่าในสิ่งที่คุณทำและอยากส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนั่นคือความสวยงามในตัวคุณนะครับลองเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความภูมิใจในความตั้งใจของตัวเองดูแล้วหัวใจจะเริ่มผ่อนคลายลงครับขอบคุณค่ะพี่นนท์ฟังแล้วรู้สึกอยากกอดตัวเองขึ้นมาเลยค่ะแล้วข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์ข้อที่3คือแผลจากการแบกรับความรับผิดชอบที่มากกว่าวัยครับหรือ hyper independence สิ่งนี้มักเกิดกับคนที่ต้องดูแลคนอื่นมาตั้งแต่เด็กหรือเคยถูกทำให้รู้สึกว่าเราพึ่งพาใครไม่ได้ครับอ๋อคนที่ชอบพูดว่าไม่เป็นไรทำเองได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะถูกต้องครับฟ้า
ในทางจิตวิทยาการที่คุณรู้สึกเหนื่อยแม้ไม่ได้ทำอะไรเป็นเพราะภาระทางใจของการตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวการไม่กล้าขอความช่วยเหลือเพราะกลัวจะเป็นภาระหรือกลัวจะถูกปฏิเสธทำให้จิตใจคุณต้องแบกน้ำหนักของโลกทั้งใบไว้คนเดียวตลอดเวลางานวิจัยชี้ให้เห็นว่าความโดดเดี่ยวทางอารมณ์แบบนี้ส่งผลเสียต่อร่างกายพอๆกับความเครียดเรื้อรังเลยครับฟังดูน่าเห็นใจจังเลยค่ะใช่ครับแต่ในความเหนื่อยนั้นพี่อยากให้คุณเห็นว่าคุณคือนักสู้ที่เก่งกาจขนาดไหนครับคุณผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ด้วยลำแข้งของตัวเองคุณแข็งแกร่งและมีความสามารถสูงมากครับแต่อยากให้รู้ไว้นะครับว่าการอนุญาตให้คนอื่นเข้ามาช่วยบ้างไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะครับมันคือการแบ่งปันความแข็งแกร่งให้กันและกันครับเข้าใจเลยค่ะแล้วข้อที่ 4ที่ทำให้เราหมดแรงแบบไร้สาเหตุล่ะคะพี่นนท์ข้อที่ 4เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งหน่อยครับคือความเหนื่อยจากการกดทับอารมณ์หรือ emotional suppression ครับลองนึกภาพเวลาที่เราพยายามกดลูกบอลไว้ใต้น้ำสิครับมันต้องใช้แรงมหาศาลตลอดเวลาใช่ไหมครับใช่ค่ะถ้าเผลอเมื่อไหร่ลูกบอลก็กระเด็นขึ้นมาจิตใจเราก็เหมือนกันครับถ้าเรามีแผลใจที่ยังไม่ได้สะสางมีความเศร้าที่ไม่ได้ระบายหรือความโกรธที่ไม่ได้แสดงออกเราจะใช้พลังงานชีวิตไปกับการกดอารมณ์เหล่านั้นไว้ไม่ให้มันออกมาทำลายความสัมพันธ์หรือการทำงานในปัจจุบันจนสุดท้ายเราก็ไม่เหลือพลังงานไว้ทำอย่างอื่นเลยแม้แต่จะลุกขึ้นมาทำเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันครับแล้วเราจะเห็นคุณค่าในเรื่องนี้ได้ยังไงคะพี่นนท์ในเมื่อมันทำให้เราเหนื่อยขนาดนี้การที่คุณยังสามารถประคับประคองชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ทั้งที่มีความรู้สึกหนักอื่นอยู่ข้างในมันพิสูจน์ว่าคุณมีความอดทนและมีความยืดหยุ่นทางจิตใจที่สูงมากครับคุณคือผู้ชนะในแบบของคุณเองครับการเหนื่อยในวันนี้มันแค่บอกว่าถึงเวลาที่ต้องปล่อยลูกบอลลูกนั้นขึ้นมาเหนือน้ำบ้างแล้วยอมรับว่าฉันเสียใจได้นะฉันอ่อนแอได้นะเมื่อคุณเลิกกดมันไว้คุณจะพบกับพลังงานมหาศาลที่ถูกปลดปล่อยออกมาครับเป็นการปลดล็อกที่ดูมีพลังมากเลยค่ะพี่นนท์สรุปแล้วความเหนื่อยที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องผิดและไม่ใช่ความบกพร่องของเราเลยใช่ไหมคะแน่นอนครับฟ้าทั้ง4ข้อที่พี่พูดมาไม่ว่าจะเป็นการระแวดระวังการรักความสมบูรณ์แบบการพึ่งพาตัวเองหรือการอดทนต่ออารมณ์ทั้งหมดนี้คือกลไกการเอาตัวรอดที่คุณสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากบาดแผลในอดีตครับมันคือหลักฐานว่าคุณรักตัวเองมากขนาดไหนและคุณพยายามจะเติบโตมาได้ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วครับฟังแล้วรู้สึกว่าความเหนื่อยในวันนี้มันมีความหมายเปลี่ยนไปเลยค่ะพี่นนท์ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือการที่หัวใจเราทำงานหนักมานานเพื่อเราค่ะใช่ครับฟ้าอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ลองหยุดตำหนิตัวเองสักนิดนะครับแล้วบอกกับตัวเองว่าขอบคุณนะที่เหนื่อยเพื่อฉันมาตลอดการยอมรับความเหนื่อยคือก้าวแรกของการเยียวยาครับวันนี้ถ้ายังทำอะไรไม่ไหวก็แค่พักครับพักแบบไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะคุณมีค่าเกินกว่าจะถูกวัดด้วยจำนวนงานที่ทำสำเร็จในแต่ละวันครับเป็นข้อคิดที่ทิ้งท้ายได้ลึกซึ้งมากเลยค่ะพี่นนท์สำหรับใครที่รู้สึกว่าเรื่องราววันนี้ตรงกับชีวิตหรืออยากเข้าใจลึกเข้าไปถึงก้นบึ้งของจิตวิทยาและบุคลิกภาพของตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะได้รักตัวเองในมุมมองใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับเราจะนำอินไซต์จิตวิทยาที่เข้มข้นแต่ย่อยง่ายแบบนี้มาแชร์กันฟังอีกเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้ก้าวข้ามบาดแผลใจและเติบโตไปเป็นเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งและมีความสุขที่สุดครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพักผ่อนให้สบายนะครับ